ดีค่ะเมื่อกี้พูดช้าไปหน่อยคุยกันอะไรไม่รู้วันนี้เรามาอยู่กับน้องเมย์แล้วก็น้องเนินเองไหนแนะนำตัวหน่อยสวัสดีค่ะดิฉันชื่อเมย์สวัสดีค่ะดิฉันชื่อหนึ่งอายุกี่ปีคะ8 ปีเมย์8 ปี8 ปีเท่ากันนะคะเราก็ได้บ้านใหม่มาแล้วจากห่างหายกันเป็นนานเหลือเกินมีบ้านใหม่สวยไหมคะสวยมากเลยใช่ไหมนี่คือซื้อเอาใช่ไหมคะเด็กใช่แล้วค่ะซื้อเอาค่ะ25,700มั้งโอ้25,700ก็มีก็คือจำไม่ได้500มั้งเราก็ซื้อร้านนี้มานะคะแต่ที่จริงแล้วมันก็มาตกแต่งอย่างเช่นทีวีแล้วก็ไอ้ผลไม้เนี่ยไอ้ผลไม้เนี่ยโอเคอันนี้เราไปทำอะไรดีลืมคิดเลยว่าจะทำอะไรอ่ะเตือนอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะแล้วแพมก็ได้ชุดใหม่นะคะแล้วก็ถอดตาออกไปแล้วก็ใส่ชุดแบบนี้ดูนั่งแป๊บไปเยี่ยมบ้านคนอื่นแล้วหนึ่งถ้าเข้าไปตรงนี้โอเคไปเยี่ยมบ้านคนอื่นก็ได้จะสะพายเป็นบ้านใครเยี่ยมบ้านคนอื่นกันเลยเพลงสนุกดีทำไมเข้าช้าจังเนี่ยเน็ตกากเหรอโอ้ยแป๊บนึงนะคะช้ามากฟังอะไรก่อนดีฮะเมย์หนึ่งโอ้โหพี่ไม่รู้โอ้โหแมวเต็มเลยโอ้โหมันจะสวยไปไหนโอ้สวยมากอ่ะโคตรสวยไปรดน้ำต้นไม้ก่อนเขาเน้นสีชมพูใช่ปะไปเลือกหัวสัตว์เลี้ยงก่อนสัตว์เลี้ยงมานี่เล็ดโอ้ my god ได้รับ300 เพชรค่ะได้ที่รับ300โอเคไปปัดก่อนเราผจญไปเราผจญไปอะไรเราผจญภัยไม่เยอะนะคะนี่ก็ทำตามดาสามารถโหลดไลน์เพลงมาเล่นกันได้จนวันนี้เลยนะคะเดี๋ยวพี่กลับบ้านแล้วกันเดี๋ยวเราพักก่อนก็สามารถโหลดไลน์เพลงเล่นได้เลยนะคะแล้วก็แบบสามารถตกแต่งห้องอะไรได้อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมเพิ่มเพื่อนเป็นแพมด้วยนะคะก็คือชื่อว่าคอนนี่บิงนั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านไปก่อนเนาะคือผจญภัยไม่มากหรอกเพราะพื้นที่เต็มสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย